สวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel สอนเบสครับวันนี้นะฮะผมขอแนะนำเพลงในฮิตในยุคนั้นเลยนะครับชื่อว่าเพลงยามเขาเรื่องเลยนะครับมันมีเพลงนี้นะครับมีส่วนสำคัญอยู่ทั้งหมดอยู่4ส่วนนะครับผมจะบอกคอร์ดลักลักส่วนลูกเล่นมันนี่เดี๋ยวดูด้วยกันว่าเรียนแบบไหนอันนี้ต้องขอบอกว่าบัดได้ 100% แต่ขอให้ใกล้เคียงกับต้นฉบับที่สุดโอเคถ้าชอบใจอย่างไรก็ชมกันเลยดีกว่านะครับมาในชุดแรกนะครับเขาว่าอย่างเซต A ในท่อน A ของมันจะมีคอร์ด F sharp 1นับ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วเปลี่ยนคอร์ดเป็น B 1 2 3 4 5 6 7 8 A เล่นยังไงอีอย่าดูงงนะครับผมจะเล่นแบบลูกเล่นและนับคอร์ดไปในตัวจะได้เข้าใจตรงกันนะครับพร้อมนะฮะเริ่มจากลูกเล่นท่อนแรกครับ F sharp ครับ1นี่คือ1 1รอบแต่ในเพลงเล่น2รอบนะจะช้านะครับ F หลักมาที่ F sharp ในอีกทีนะครับ F sharp นะเข้าใจนะครับเล่นแบบนี้2รอบเล่นรวมกันเป็นแบบนี้ครับไปคอร์ด B ครับต่อไป B B เล่นแค่4เองนะครับ B ดูช้าๆอีกทีนะครับเห็นชัดๆเนาะเห็นชัดๆโอเคมุมนี้น่าเห็นชัดกว่าโอเคอีกทีนะครับ Bครับ B มาตี้คอร์ด D D มีลูกเล่นต่อครับเล่นแค่2เองแล้วขยับไป E นะเล่นแบบนี้ครับแล้วไปที่ F sharp ต่อนะเล่นเต็มๆท่อนนี้เลยนะครับเป็นนี้แบบนี้ครับผมจะบอกคอร์ดลักไปแล้วก็ลูกเล่นตามนะช้าๆนะฮะ F sharp ครับคอร์ดที่2 F sharp B นี่ D E F sharp ต่อครับมาต่อไปท่อน B ของมัน B ของในเพลงฮะขึ้นต้นด้วยคอร์ด B นะครับ B F sharp B F sharp D แล้วก็ C sharp แล้วก็ F sharp งงใช่ไหมเล่นตามผมเลยลูกเล่นนะครับจะเป็น B นะครับนะครับดูอีกทีนะครับ B นะครับนี่ก็คือ B มา F sharp นะครับซึ่งมันอยู่ในสเกลนะนี่มาที่ F sharp F sharp ต่อเลยครับนะ F sharp ครับดูนะลูกเล่นของ F sharp มาโอ้ขอโทษเอาใหม่ครับลูกเล่นของ F sharp นะครับเล่นแบบนี้ครับมาดี้ B ก็เล่นเหมือนเดิม F sharp ก็เล่นเหมือนเดิมโอเคนะครับเล่นรวมๆกัน F sharp ไอ้ B F sharp B F sharp แล้วต่อไปก็มาดีผมจะเล่นตาช้าตั้งแต่เซต B มาเลยนะฮะรอบที่1F sharp ครับต่อไป B F sharp ต่อ
อนไปดี F C sharp F sharp รอบตามด้วย E รัวอันนี้คือเข้าท่อนฮุกแล้วล่ะเข้าใจตรงกันนะครับคุณผู้ชมครับนะโอเคอีกทีนึงนะฮะดูอีกทีนะครับท่อน B มันนะเขาเราถูกต่อตรงนี้ท่อนฮุกครับมีสมมติอยู่2ชุดชุดแรกจะเป็นชุดของ A D B E นะครับแล้วก็ D แล้วก็ F sharp นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่ามันมีลูกเล่นยังไง1 2 3 4เราเปลี่ยนคอร์ดทุกคอร์ดใน4คอร์ดที่ผมบอกมาเลยนะลูกเล่นเป็นแบบนี้ครับอ้ามือแบบนี้นะครับในตำแหน่งของ Aต่อมาที่ E แล้วไปคอร์ด D แล้วไปที่ F sharp ช้าๆนะครับผมจะเล่นช้าๆครึ่งต่อเนื่องกันหมดแต่ผมจะบอกคอร์ดด้วย E E D โอ้ยขอโทษ F sharpอันนี้คือรอบ2ของมันตะกี้ผมสะดุดไปนิดนึงผมจะเล่นผมจะเล่นตัวแบบจริงๆนะนะครับนี่ก็คือเข้ารอบที่2ของท่อนฮุกก็จะมีคอร์ด A E D C sharp ครับมาอันนี้ครึ่งหลังของมันนะครึ่งหลังของท่อนฮุกเล่นแบบนี้ครับ A เล่นเหมือนเดิมครับ E D C sharp F sharp นะงงตรง D D ใช่ไหมครับ D กับ C sharp เป็นก่อนตะกี้ D เกิดจะเล่นลูกเล่นมันแค่ข้างบนนี่เองแล้วไปที่ C sharp ครับแค่เล่นแค่ตัวนี้2ตัวนี้มันเป็นลูกเล่นนะอันนี้ผมมาแน่ใจว่าผมเล่นตรงหรือเปล่าแต่ผมว่าลูกเล่นนี้มันเท่อะผมก็เลยใส่เข้าไปนะมันอยู่ในลูกเล่นอยู่ใน C sharp นะครับเล่นเต็มๆครึ่งหลังเป็นนี่นะหลายคนถามว่าผมยังไม่อย่างผมมาเล่นคอฟเวอร์โอ้โหมันใช้เวลาเยอะเนาะไหนจะเล่นขึ้นตรงไหนจะอะไรอย่างอีกนะมีหลายคนเล่นไปแล้วครับดูเขาดีกว่านะโอเคหลังจากนั้นครับหลังจากท่อนนี้ไปปุ๊บก็จะเป็นท่อนทิ้งที่ F sharp ทิ้งรอที่ F sharp F เมื่อไรลงที่ F sharp ครับก็จะใช้สูตรของเราสูตรนี้ครับอยู่ในกลุ่มนี้เลยเดินตามผมเนี่ย F sharp E C sharp ครับเดินอยู่ในนี้ครับต่อมาครับท่อนโซโล่ครับท่อนโซโล่นี่โคตรเท่เลยมันจะเดินท่อนโซโล่นี่ความจริงมันแนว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 นะครับมันจะย้ำตรงดีครับอธิบายกันสั้นๆนิดนึงครับมันจะมีคอร์ด D แล้วก็คอร์ด F sharp เวลาท่อนโซโล่นะครับ
ท่อนโซโล่มันจะย้ำที่ดีตึ้ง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 ลูดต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 ูดลูดแล้วไปที่ F sharp ใช้สูตรเลยอีกดึกๆรอบปึ๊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 บลูดปึ๊บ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 ลูด F sharp ต่อ2 3รอบที่4เป็นคอร์ด E ครับดิดรัวเลยแล้วก็เข้าท่อนต่อท่อนฮุกแม่ได้ยินว่ารักต่อไปนะครับเล่นเล่นเล่นแบบนี้วนกันอยู่อย่างนี้เลยเพลงมันมีอยู่อีกถามว่าผมยังบาซอนจบเพลงอันนี้คือจบแล้วนะครับแต่มันแค่เอาคอร์ดไปเรียงกันเท่านั้นเองคอร์ดสำคัญอยู่ตรงนี้เองนะครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับนะถ้าใครยังได้ชอบใจกันยังไรหรือว่าขาดติดบกพร่องยังไรหรือว่าผมแกะเหมือนยังไงขออภัยไปด้วยแต่มันก็เป็นทางที่ผมพอเล่นทางที่ผมพอที่จะแนะนำแล้วก็เล่นได้ง่ายนะครับประมาณนี้จะได้เข้าใจตรงกันโอเคชอบใจอย่างไรนะครับอย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะทำมานานละมาได้แตะแสนสักทีนะอย่างไรก็ขอความร่วมมือจากน้องๆตัวครับแล้วก็คนที่ดูชมผมแล้วแล้วก็อาจจะเล่นใหม่นะแล้วก็นะดูแล้วก็ชอบใจก็มีคลิปหลายเพลงเพลงดังๆนะครับที่ผมเคยเล่นแปะไว้คือสอนเล่นแบบนี้แหละนะครับอย่างไรถ้าเป็นไปได้อาจจะมีcover อีกช่องนึงเอาไว้ดูก่อนแล้วกันโอเคอย่างไรขอขอบคุณครับถ้าเล่นได้ช่วยแชร์กันด้วยกันแล้วกันวันนี้ขอตัวก่อนนะครับผมขอบคุณครับ